สีที่คนเรียบร้อยอย่างป้ายทำที่แบบแม่มองมาแล้วแม่แบบใจสลายแล้วหาซื้อไม่ได้เสียใจมากเสียใจมากเสียใจที่สุดมันแบบสวัสดีค่ะมิ้นท์แมกาซีนวันนี้อยู่กับฝ้ายนะคะในคอลัมน์มิ้นท์ทอล์คค่ะช่วงครั้งแรกของหนูอีเมลแรกในช่วงนั้นน่ะทุกคนต้องมีคำนี้faisa.hotmail.com อะไรเงี้ยมันต้องมีเพราะฝ้ายลอกเพื่อนมามันจะต้องมีซ่าทอมคุงถ้าไม่มีเท่ากับว่าเอาซึ่งเมลแรกเรามีช่วงไหนประถมไหมฝ้ายมีมัธยมแล้วนะก็ยังซ่าอยู่ก็ยังใช่มีไฮไฟหรอมันแน่นอนอยู่แล้วเราต้องแบบแต่งไฮไฟแล้วไฮไฟซ่าไหมซ่าเลย ถ้าย้อนกลับไปมันเหมือนแบบตอนนี้คือล้อไม่หยุดนะถ้าแบบใครรู้อะล้อไม่หยุดตัวล้อไม่หยุดยุคมืดเพราะมันต้องมีแบบมือกล้องนี้เหรออย่างเงี้ยเนื้อปะอย่างเงี้ยแล้วก็ผมจะต้องเป็นแบบแหลมรากไฟเฮ้ยเรายุคเดียวกันห้ามเรียกยุคเราเจนเดียวกันจำไม่ได้อ่ะคือถ้าเป็นภาพยนตร์เป็นหนังดูบ้านญาติได้ไหมเป็นเด็กต่างจังหวัดไม่ได้ไปดูหนังในโรงอ่ะคนเหล็กไกลเลยนะแล้วกลัวมากเลยอ่ะกลัวมากแบบตอนเขายื่นแบบเหล็กยาวๆทิ่มอ่ะแบบเฮ้ยนอนไม่ได้อาบน้ำก็ไม่ได้กลัวตอนนั้นเป็นเด็กอ่ะแต่ไม่ใช่หนังผีเราก็สะเทือนใจเพราะเซนซิทีฟแล้วแบบสัตว์เลี้ยงที่ฝ้ายเลี้ยงหรือทางบ้านเลี้ยงถ้าฝ้ายเลี้ยงเป็นหมาชื่อมัดหมี่เป็นพันธุ์อะไรก่อนเป็นพันธุ์ไทยบ้านอ่ะใช่แล้วมันตัวน้อยๆอ่ะมันเป็นเห็บด้วยแล้วก็ต้องรักษาไงตอนนั้นเราอยู่มัธยมอ่ะแล้วเราก็ต้องเก็บเงินอ่ะไปเพื่อที่จะไปฉีดวัคซีนให้เขาแล้วแม่ก็เอาไปไว้บ้านญาติเพราะว่าไม่เป็นอันทำอะไรเลยกลับมาก็หาแต่หมาไม่เราได้หรอเอามาให้นะรู้สึกว่าจะเอามาให้ไปเก็บมานี่แหละเป็นลูกหมาตัวน้อยๆต้องชื่อมัดหมี่รักมากเราเป็นคนตั้งเองรู้สึกว่าชื่อมันเพราะแต่หมาเป็นผู้ชายเราไม่ได้สนใจเราแค่รู้สึกว่าเป็นความพึงพอใจว้ายอกหักครั้งแรกเชื่อไหมว่าการอกหักครั้งแรกของฝ้ายไม่ได้เกิดจากการอกหักที่แบบเป็นป๊อปปี้เลิฟหรืออะไรอกหักเพราะว่าซีดีที่เราฟังอ่ะเคยดูดีไหมเมื่อก่อนแล้วเป็นซีดีที่ฝ้ายฟังแบบทุกวันฟังจนแผ่นสะดุดอ่ะแล้วมันแบบมันฟังไม่ได้แล้วอ่ะซ่าสั่นๆอ่ะเราก็เลยอะไรใจสลายอาหารซื้อไม่ได้เสียใจมากเสียใจที่สุดเพราะเป็นซีดีอันที่แบบเป็นอันโปรดอะเราชอบแบบ B2B ตอนนั้นอะเนียนใครพี่แดนซ่าสั่นๆเลยแบบเปิดให้แบบหลังคาบ้านสะเทือนเปิดดังมากใช่แล้วมันพังเพราะอะไรเพราะเราเปิดทุกวันเปิดแล้วก็แบบเอามาอยู่ตรงนั้นเลยแล้วเวลาเก็บอะเด็กอะเนาะเราไม่ได้เก็บใส่กล่องเพราะว่าเรารู้สึกว่าเปิดบ่อยบางทีก็แบบใส่ไว้เดี๋ยวก็ฟังเพลงที่ชอบที่สุดคืออะไรคะซ่าสั่นๆค่ะชอบมากซ่าสั่นๆเลยฟ้ามีตานะก่อนฟ้ามีตามีนี่คือเล่นเป็นนักแสดงสมทบไม่บอกหรอกเดี๋ยวไปหาเซิร์ชดูกันตอนนั้นเป็นยุคมืดเรื่องตาเข้มปากแบบเคยเห็นไหมตาสีเข้มๆแล้วปากเป็นแบบชมพูนมอ่ะยุคมืดของฝ้ายไม่บอกหรอกบอกแค่ว่าเป็นนักแสดงสมทบไงแบบคาแรคเตอร์เป็นยังไงคาแรคเตอร์เป็นคนแบบเรียบร้อยน่ารักละกันพอแค่นี้คัดเพราะว่าปากเป็นสีชมพูแบบสีชมพูที่แบบที่คนเดียวที่ทารอดก็คือพี่อ้ำกับพี่ฟิล์มสมัยนั้น ไม่ลูกค้าได้ไหมตัดให้แพมตอนนั้นยังไม่เรียนตัดผมเป็นทรงกะลาครอบเลยแบบกะลาครอบเลยเขาไม่ต้องการแต่เราอยากทำมันจะไปยากอะไรแต่ทรงนั้นอ่ะพอได้ไปเรียนจริงๆคือทรงที่ยากสุดเลยนะเราก็เอาแบตเตอรี่เลยเราไม่ใช้กรรไกรด้วยเราแบตเตอรี่ปุ๊บอย่างนี้เลยเหมือนวางก็แบบวืดอย่างเงี้ยคือแบบแต่ยอมรับความใจกล้าของน้องนะที่ให้ทำใช่ก็ถามว่าทำไมเขาถึง
แล้วไม่แก้ด้วยก็อยู่อย่างนั้นแก้บ้างนิดหน่อยไข่ขึ้นก็สไตล์ ซึ่งคิดว่าได้ทำออกมาได้ดี แย่สุดๆไปเลยอ่ะคือไม่ควรเป็นช่างทำผมเลยอ่ะตอนนั้นนะถ้าเห็นน่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่าต้องเรียนแล้วถ้าไม่เรียนนี่คือแบบมันผิดพลาดมากอ่ะ แล้วเหตุอะไรเขาถึงให้เราทำ อยากทำน้องก็ตามใจน้องก็ อ๋อ ทำ เราเป็นคนอยากหรอ เราเป็นคนอยากลองหัวแรกตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้แม่ก็ตัดผมให้อีกเลยนะขอภาพจำยังชัดเจน เสมอ ไม่เคยลบเลือนไปเลย แม้กระทั่งเรียนไปจบเมืองนอกเมืองนามาแล้วก็ยังไม่ไว้ใจเป็นแผลลึก เจอน้องครั้งแรกคือน้องมาแคร์ค่ะมาแคร์ซีรีส์แต่ตอนนั้นไม่กล้ามองเท่าไหร่เพราะว่าแบบคนอะไรเดินยิ้มมาแค่หน้าประตูคือแบบสดใสมากแล้วแบบวาบอ่ะอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักจังเลยอะไรเงี้ย พอมารู้จักกันมีอะไรที่แบบต่างไปไหมจากที่คิดไว้ เฮ้ยตั้งแต่วันแรกที่เขาสดใสยังไงวันเนี้ยเขาก็ยังสดใสอย่างนั้นน่ะเขายังเป็นแบบเป็นเหมือนรอยยิ้มที่ทำให้คนรอบข้างแบบยิ้มได้อะแล้วที่รู้จักพอได้มาทำงานด้วยกันรู้สึกว่าเอ้ยเขาไม่ว่าจะเหนื่อยจะร้อนจะอะไรเงี้ยเขาไม่เคยบ่นให้ได้ยินเลย มีแต่แบบไว้ค่ะโอเคค่ะอะไรเงี้ยเพราะว่าการเล่นซีรีส์เป็นความฝันของเขาด้วยที่เขาแบบอยากทำเพราะฉะนั้นเขาเลยมีแพชชั่นกับตรงนี้มาก มันทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยประทับใจคนนี้เหรอโจ๊กมากเลยนะคือแบบสนุกแม้ว่าเราจะใส่แบรนด์ที่เป็นไฮเอ็นอยู่ก็ตาม แต่เราโต โจ๊กเราสามารถโจ๊กได้เลยถ่ายมินครั้งแรกประทับใจค่ะรู้สึกว่าเป็นกองที่สนุกสนานมาก แล้วก็รู้สึกว่าหัวเร้อนแต่เป็นการถ่ายนิตยสารที่ค่อยพูดเยอะที่สุดแล้วปกติเขาจะถ่ายไงแต่เราได้รับ energy รอบข้าง แต่เราคุย เราคุย มีคนคุยด้วย กว่าจะได้ถ่ายต้องคุยกว่าจะได้ถ่าย ไม่ถือว่าไม่เงียบเหงา แล้วมิ้นท์เป็นนิตยสารแรกที่ไฟผมแดงในของปีเนี้ยเพราะว่าไฟเป็นคนชอบผมสีแดงมากชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วก็เคยมีโอกาสได้ทำอยู่ครั้งหนึ่งแต่ด้วยงานด้วยอะไรต่างๆ ก็ทำย้อมกลับมา แต่วันเนี้ยถ่ายซีรีส์เสร็จแล้ว ก็เลยแบบอยากกลับมาทำสีที่เราชอบอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นสีที่ยังคงชอบอยู่เป็นคนชอบทำสีผมมากแต่ว่าด้วยสภาพผมที่ต้องฟอกเนาะต่อให้เป็นช่างทำผมก็มันโดนเคมีอ่ะมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ว่าก็ยังคงอยากทำอยู่หลังจากสีแดงนี่ก็คิดไว้แล้วว่าจะมีสีอะไรที่อยากทำอยากทำสีส้มสีน้ำเงินสีแอชอะไรอย่างเงี้ยสีที่คนเรียบร้อยอย่างป้ายทำที่แบบแม่มองมาแล้วแม่แบบแค่นี้ไม่พูดอะไรด้วยไม่มีคำพูดถ้ามีคำพูดคือแบบยังโอเคแต่อันนี้ไม่มีคำพูดแหละเป็นผลผลิตที่ภาคภูมิใจของแม่อันดับแรกเลยอยากขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยให้การซัพพอร์ตการสนับสนุนคอยมาตลอดเลยนะคะคอยอยู่ข้างๆคอยแบบเป็นกำลังใจสำคัญที่ดีสำหรับไฟมากๆเลยนะคะสำหรับท่านในการถ่ายครั้งแรกร่วมงานกับมินแมกาซีนก็ฝากแฟนๆติดตามชมด้วยนะคะและที่สำคัญฝาก Broken of Love ด้วยนะคะสามารถดูย้อนหลังได้ที่ YouTube ของ Fabio Entertainment ค่ะแล้วก็ฝากร้านขันทองสตูดิโอด้วยนะคะเป็นร้านตัดผมของไฟเองแล้วก็ Million Max ค่ะก็ฝากแฟนๆติดตามชมด้วยนะคะแล้วก็จะมีข้อใหม่ๆให้กับแฟนๆได้ช้อปปิ้งกันจะเป็นแบบง่ายๆสบายๆเป็นแบบแนวไฟนี่แหละก็ขอบคุณแฟนๆมากๆนะคะที่คอยอยู่เคียงข้าง